สวัสดีครับวันนี้มาเล่นกับเกมคอนเทนต์อินคัสตาจะพูดตั้งเพลงนะเราเปิดกล่องเป็นเพื่อผลิตมันโชคนะให้ทุกเกมนะเจอเลยเกิดเอานี่ดีกว่ามีตัวละครใหม่ไม่ใช่แต่ว่ากูไม่เคยเปลี่ยนว่าตัวละครแบบนี้ลิต้าใช่ป่ะดีแล้วขอโทษนะครับนี่ขออะไรบ้างนะเป็นครับหมดตัวแล้วนั่นนี่อะไรเนี่ยกูเอาตัวนี้กูเรียกได้เลยตื่นใจเงินไม่เคยจะหมดตัวพอหมดแล้วครับ館長様のために尽力させていただきます。みんなと一緒にวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วะ26วันนี้26ใครฝนตกบ้างครับถ้าวันใครฝนตกก็กด subscribe นะครับกดติดใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะของเยอะครับกด subscribe แล้วก็กดแชร์มาที่หายเลยมาหน่อยเฮ้ยหนาวว่ะทุกคนถ้าเป็นตอนนี้ผมแนะนำให้กดนะกดข้ามไปเลยนะข้ามไปรอให้ผมเล่นได้แล้วอะถามว่าทำไมผมไม่ตัดจริงๆก็ตัดได้แหละแต่คือที่เก็บตัดจริงๆเจอระทึงหนึ่งนานมาแล้วทีนี้จะเรียกเราเรื่องก็มันนานไอ้เหี้ยไม่มีอะไรทำอ่ะเจอระทึงหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งนั่งรอเกมหนึ่งเพื่อให้มันโหลดเสร็จแต่บัดนี้เขาอายุ18แล้วเกมที่เขารอก็ยังไม่เสร็จสักทีชิบหายที่หนึ่งคือเข้าลูกนี่เราจะเล่นโหมดอะไรดีกว่าโหมดเรื่องของที่เกียนเล่นนะไม่ได้มานานเหมือนกันนะเนี่ยลืมแล้วก็โอ้โหกระเถิบมียาวก็จะชัดไม่ได้เลยคือแบบความกระเสรีอ๋อกระเสรีคือที่อะไรกับเพลงแห่งความกระเสรี
จะเล่นในโหมดของโคออฟเทียอะไรนะเป็นกิจกรรมอันนี้โอ้เป็น2 วันเนี่ยก็ได้มาดูเกมนี้ไม่รอแล้วเราอีกตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มมีใครจะเล่นวะอันนี้มาแบบว่าทางไทยครับอันนี้ EP แบบ0นะฮะไม่ได้ทางให้ทุกคนดูไปก่อนนานนี้สัตว์ชีวิตมันหลอกได้อะออกคุกไม่ได้ห้องเลยอะเอาตัวเลยนะ力を貸しましょうか。八重霞、それがわらわの名じゃ。準備万端。รอดไหมเพื่อนมาจะดีเด้อผ่านด่านท้าทายเชี่ยไม่กูรู้แล้วไม่กูตกภาษาไทยผ่านด่านท้าทายบอสบุกกำลังจะได้รับการแล้วก็รอบที่2本気で私に勝てると思ってるの？มันเยอะไปเวน わかったわかった。あいあいさเร็วจังวะเฮ้ยทำไมเร็ววะเนี่ย行くぞแต่ทำไมสักกูรู้ว่าเกี่ยวเลยมันต้อง絶対メイスに見つかってさせないんだから。
ผมไม่ต้องการให้คนเสียใจผมไม่ต้องการให้ทุกคนได้ยินเสียงเพลงผมต้องการให้ทุกคนได้ยินเสียงเพลงเสียงสุดหล่อครับเนาะโอ้ยแม่ก็จะตายเปรตไม่เลยเลยมันเรื่องโซ่แน่เลยเสียงไม่โซ่โอ้อีตาว้าวยิงซื้อยิงซื้อที่เป็นเกมที่ผมไม่รู้ที่สุดเลยจะโกงเลยอีกรอบหนึ่งแบบนี้เด็กยิงแม่เลยเปรตน้ำแข็งขอบฟ้าโอ้โหเดี๋ยวจะไปเบอร์15คือว่าเป็นงานที่ไม่ได้มันยากไปผมว่ามันยากไปอะไรคือที่ทำอยู่เนี่ยคนหนึ่งมันก็ตายแล้วสุดยอดไปแล้วครับสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยอาจจะเป็นทางเปรตเอ้ยอยู่กันนะครับอยู่นะครับนี่โยกแต่ไม่โยกเขาจะใช้เลยแต่ที่นี่ก็คือนี่อยู่แน่เลยเอ็กเรย์มันเดือดจีมันเดือดจีเฮ้ยเดือดเร็วมากเลยเฮ้ยใช่มันไม่ไหวอ่ะเพื่อนมันก็ถอยมาดีนะเอ็กเรย์ทำปิดปากอย่างนี้เลยเพื่อนถ้าไม่ไหวก็ยกขึ้นมาได้นะทำไมวะแต่อาจจะเซิร์ฟเวอร์เครือข่ายซับซ้อนให้ตีตัวไอ้เปรตทุกคนครับจบคลิปเถอะครับ